ภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุดระหว่างวัน38 องศาขณะที่ภาคอีสานวันนี้มีฝนฟ้าประมาณ 30% ของพื้นที่แถวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายชัยภูมิอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุดระหว่างวัน37 องศานะครับขยับลงมาดูภาคกลางวันนี้มีฝนประมาณ